มีคนครับรอนู่นเห็นแล้วโอเคครับมาได้เลยพี่โอ้ยเดี๋ยวยกประตูเดี๋ยวมันร้อนโอ๊ตพี่มองพี่โอ๊ตบอกผู้การหน่อยพี่โอ๊ตมี4 คนครับตรงนี้2แล้วก็ตรงนู้น2ครับนู่นดำลากมาก่อนเขาไม่ไหวโอเคหน่วยมาไว้มีทางตรงไหนพี่อ๋อนักแอร์ดำโอเค2 คนทั้งหมด4 คนโอเคเห็นแล้วอันนั้น2 คนดีก่อนเลยครับว่ายมาเลยครับว่ายมาก่อนนี่เลยครับก่อนทั้งคู่เลยครับเดี๋ยวจะดึงมาครับก่อนทั้งคู่เลยปลอดภัยแน่นอนครับอ๋อไต่ว่ายเป็นโอเคครับไปเลยครับเดี๋ยวดึงให้ครับปิดเลยอันนี้เก็บเลยวุ้นครับมากครับเอาขึ้นเลยครับขึ้นเลยโน่นครับอยู่โน่นเห็นอยู่